Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome ito po ang NS Reaction. And for today, this is now the 10th episode. Dito na nga ho ang last 3 episodes natin sa nagpapatuloy nga natin na pagtutok dito lang yan sa My Golden Blood series. Kung maalala nga ho natin mga ka-NS, nagkaroon nga ng mga major alarms, no? Na para medyo may mga hinahinala na tayo sa mga nangyayari, no? Pero nung previous episode may mga detaching moments din na parang muntik na mangyari ito, no, sa pagitan nga ni sa pagitan dito ni Mark at saka ni Tong dahil nga doon sa sinabi nga ni Miss Sarah, di ba, that there is an infatuation or parang kaya lang naman siya na in love dahil nga carrier of tama, di ba? Carrier kasi o may karga kasi sa katawan ni Tong na golden blood. So yun yung isa nga sa mga yun yung isa sa mga naalala nga natin from the previous episode. At syempre ito na nga, no, dahil alam mo yun, nagkaroon pa ng mga major situations. Oo, nung previous episode, no, dahil lang sa pangongontrol nitong ano pangalan nito? Nitong sinakan. Kinontrol kasi ni Nakan yung dalawa. 'Di ba? Itong anong pangalan niya nito? Si Pei at saka si Dome, 'di ba? Doon sa mga nangyaring ito. Na-hypnotize kasi sila during the basketball tournament. Pero ang tanong, paano kaya makaka-survive itong dalawang ito against the hypnotism na ginawa nga ni Nakan. So medyo sabay-sabay natin yung abangan all throughout. Kaya tara na't simulan na natin kaagad-agad ang ating pag-react. Ito na nga ho ang buong episode number 10 na mapapanood natin via iQIYI in 3, 2, and 1. Kung gusto niyo panoorin via VIP, just go to iQIYI. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมความรู้สึกที่มาร์คหลงไหลในตัวเธอเนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงฤทธิ์ของโกลเด้นบัดคุณทาร่าขอให้ผมเลิกกับคุณผมก็ไม่อยากเลิกกับคุณต่อให้คุณไม่มีโกลเด้นบัดแล้วผมก็จะอยู่กับคุณไอ้เป้พายทองมาไหนไม่รู้อะไอ้มาระวังกลัวมันโดนสะกดจิตแน่Yan, isa pa pala yun sa mga hindi natin nabanggit kanina. One mysterious case, kung buhay pa ba kung mabubuhay itong si Tongkla. At ano yung pag-grand entrance ni Miss Sarah? 'Di ba? Nag-grand entrance yan si Miss Sarah nung previous episode. Grabe yung pag-grand entrance yan talaga mga ka-NS, dito sa mga alam mo yon, dito sa mga pangyayaring ito. Higit pa doon sa grand entrance ni Miss Sarah on the final seconds of episode number 9, no previous episode, ano yung magiging tulong ni Miss Sarah kay Tongkla? Ano yung magiging tulong na maibibigay nito kay Tongkla? 'Di ba? Sa pagpasok ni Miss Sarah sa mga moments na ito. At paano makakaapekto ang Golden Blood sa episode na ito? Sabay-sabay pa rin natin yung abangan all throughout the long run. Yan. So by the way, in few moments magsisimula na yan ang full episode number 10 na sabay-sabay natin yung tututukan at any moment.
Wait. Wait. So are we sure about this moment? Oh. So แต่ patay ว่า na มึง nga. เชื่อหากูได้นะเว้ยต้นกล้าเพราะกูไม่กลัวมึง ถ้าไม่มีต้นกล้าพวกเราคงไม่ได้เป็นเพื่อนกันแบบนี้หรอก ไม่มีไอ้กล้าตอนนี้กูคงอยู่คนเดียว ตอนนี้มึงมีพวกกูนะเว้ยไอ้ตองไม่เอาดิพวกมึงถ้ามึงเห็นว่าเราเศร้าอ่ะมันก็ไม่ยอมไปเกิดหรอกยิ้มให้มันเห็นหน่อยดีวะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อุตส่าห์มางาน ขอบคุณค่ะ ครูครับ ตอง กินหน่อยนะครับ ขอบคุณมากลูกครูขอบคุณนะ ที่ช่วยมาจัดงานให้ต้นกล้า ไม่เป็นไรเลยครับครูต้องขอบคุณทางคุณมาร์คกับคุณทาร่าครับ ที่มาเป็นเจ้าภาพให้ ทั้งนั้นเขาใจดีกับตองกับต้นกล้ามากๆเลยนะตองจะต้องตอบแทนพวกเขาด้วยการตั้งใจเรียน แล้วก็ขยันทำงาน เข้าใจไหมลูก ครับครู นึกถึงเมื่อตอนเด็กๆที่ตองกับต้นกล้าเคยทำแซนด์วิชให้น้องๆในบ้านกินเนาะ ไม่อันนี้กัน อยากเลยใส่ไปปิดท้ายเพื่อนกันต้องมีน้ำใจแบ่งปันกัน ครูขอบคุณตองมากๆนะลูกที่ช่วยดูแลต้นกล้ามาตลอด ต้นกล้าต่างหากนะครับ ที่ดูแลผมบางทีก็เป็นห่วงผมจนเกินเหตุด้วยซ้ำอะ ต่อไปนี้ตองก็ใช้ชีวิตให้ดีๆนะลูก ครับครู Pero alam mo, malaking katanungan to ha. Anong ginawa ni Miss Sarah, di ba, dito sa mga pangyayaring ito? กินอะไรสักหน่อยนะไม่หิวอะ คุณเอาแต่บอกให้คนอื่นกิน แต่ตัวเองไม่ยอมกินอะไรเลย กินอะไรหน่อยเถอะ ผมไม่อยากกินอะกินไม่ลงอะ ต้องร้องไห้ออกมาเถอะ มนุษย์เวลาเศร้า ก็ต้องร้องไห้ระบายออกมาไม่ใช่เหรอ ผมกลัวผมจะหยุดไม่ได้อะผมไม่อยากอ่อนแอให้กล้ามันเห็นนะ ทีนี้ก็ไม่มี
ใครเห็นล่ะร้องออกมาได้เลย ของพวกนี้เก็บไปหมดทุกอย่างเลยนะ คุณไม่ต้องทิ้งหรอก ที่เพนท์เฮาส์ผมมีที่เยอะ อืม Ang hirap kasi, no? Close friend mo, pero yun pa yung namatay. Kasalanan pa ni Nakan. Di ba? คืนนี้ผมนอนนี่ได้ไหม ผมขออยู่เป็นเพื่อนคุณนะ มนุษย์ Kasi on his stand talaga, no? Kasi on his stand talaga, no, mahirap talaga tong pagdaanan, no? Mahirap pagdaanan tong experience ni, ano pa na, itong experience ni Tong, no? Kasi, alam mo yun, syempre close friend for a very long time. Tapos ito pa, 'di ba? Na alam mo yun, kung hindi lang, ano yung ito yung sinabi ni Naka nung previous episode, kung ginamit niyo lang 'tong utak na ito, alam niyo na dapat ang mga nangyayari, 'di ba? And yet ito yung parang best wake up call, 'di ba? Dito sa part na ito na kapag may nangyari na talaga, oo, at kapag alam mo na talaga na may mangyayaring hindi maganda talaga, dapat pinaghandaan mo na. And preparation is one of the key, 'di ba? In order for you to prevent from the quote unquote may tawag dun eh, from quote unquote unnecessary matters, 'di ba? Or unnecessary incidents. So yung mga untoward incidents, 'di ba? Minsan kasi doon talaga tayo naiipit sa mga personal untoward incidents eh, 'di ba? Sa mga ganyan. Lalo-lalo na lalong-lalo na yung kapag may nangyaring kidnapan, 'di ba? Dati nga may nababalitaan pa nga tayo, 'di ba? Yung kidnapping na na alam mo 'yon, yung kidnapping, nangunguha ng bata, tapos pagdating sa pangunguha ng bata, kinukuha din ng mga laman. 'Di ba? So again, lahat tayo hindi naman natin napaghahandaan kung kailan eh, 'di ba? Hindi tayo handa sa tanong na kung kailan. Pero mas pinaghahandaan natin yung paano at bakit, 'di ba? Yun eh. Mas pinaghandaan natin yung bakit, yung ano, kaysa dun sa kailan.
'di ba? Diretsuhin natin ang istorya. ความตายมันคงเจ็บปวดมากสำหรับพวกเขาการที่เธอดูแลตองแล้วเป็นห่วงเขาเนี่ยมันก็ดีแล้วดูเหมือนว่าเธอสองคนไม่ได้ทำตามที่ฉันบอก Oo. ผมกับตอง เราจะพยายามหากันอย่างที่คุณทาร่าบอกครับ เธอมั่นใจในความรักที่เธอเพิ่งรู้จักมากแค่ไหนคะความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นกับเธอในตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเธอหลงไหลในเลือดสีทอง ถ้าวันหนึ่งเลือดสีทองมันหมดพลังไปเธอก็คงจะหมดรักในพริบตาเธอว่าไหมก็แล้วแต่เธอกันแล้วกันก็ลองเอาไปคิดดูเองแล้วเรื่องในการไปถึงไหนนะ เรากำลังหาตัวมันอยู่ครับ ตอนนี้ยังไม่เจอ เสียดายที่พลังฉันอ่อนแอเกินไปจนมองไม่เห็นว่ามันซ่อนอยู่ที่ไหน คุณดาราไม่ต้องห่วงหรอกครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ผมจะตามหามันให้เจอ โอ้ตอนนี้คนอื่นถูกจับตัวไปหมดแล้วครับเหลือแค่พวกเราที่อยู่ที่นี่อีกนานไหมกว่าจะฟื้นตัวประมาณ3 วันได้ครับท่าน Oh no เราต้องรีบหนีก่อนถึงคืนวันพรุ่งนี้ไม่งั้นพวกเราตายกันหมดแน่ Nasa recovery stage na si Nakan pero for 3 days lang.ทั้งหมดเนี่ยของสะสมผมเองแหละนี่มันเยอะกว่าของในชีวิตผมอีกนะเนี่ยก็ไม่แปลกนะผมอยู่มานานกว่าคุณตั้ง100 กว่าปีโอ้งั้นนะมันมีเยอะหรอเดี๋ยวตองก็เอาของตองมาไว้ที่นี่ด้วยก็ได้นะมันจะได้เป็นห้องของเราไงนี่สมุดอะไรเหรอคุณไดอารี่ของผมอะมีความลับอะไรที่ผมรู้ไม่ได้เหรอไม่มีความลับอะไรทั้งนั้นแหละตองอยากรู้อะไรก็ถามมาผมเล่าให้ฟังเองไม่เอาอ่ะก็ไม่ได้ฟิลนี่เอางี้เดี๋ยวให้คุณก็อ่านมานี่กับผมก่อนไปไหนกัน So the question was what's with Mark's diary? So yun yung tanong eh. Ang gulabเหรอAy wow. Tare pang relaxing moment ah. ผมรีมอนครบรอบเหรอหรือว่ามีอะไรพิเศษหรือเปล่าอ่ะเปล่าหรอกผมเคยได้ยินว่ามนุษย์ใช้กลิ่นเพื่อคลายความกังวลเมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ตอนเนี้ยผมว่าผมเข้าใจแล้วนะsorry
That blood rose up.ไหนบอกว่าเรื่องกลิ่นจะช่วยคลายกังวลได้ไงเรื่องวุ่นวายทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเลือดสีทองของผมถ้าไม่มีผมสักคนนะเรื่องที่ในการทำร้ายคนอื่นก็คงจะไม่เกิดขึ้นส่วนต้นกล้าก็คงจะไม่ตองคุณเลิกโทษตัวเองได้แล้วพรุ่งนี้ผมจะไปเค้นความจริงจากลูกน้องของนักการละผมขอไปด้วยได้ไหมมันเสี่ยงเกินไปมาร์คไม่เป็นห่วงผมไม่อยากให้ผมอยู่ในสายตาคุณตลอดหรอก็เพราะเป็นห่วงไงผมไม่อยากให้คุณอยู่ที่นี่ผมคิดว่านักการมันไม่กล้าทำอะไรผมตอนที่ผมโดนนักการจับตัวไปนักการมันอยากกินเลือดผมแต่มันก็ไม่กินเหมือนว่ารออะไรสักอย่างผมว่ามันต้องมีเรื่องอะไรมากกว่านี้ผมอยากรู้ว่านักการมันต้องการอะไรกันแน่นะมาร์คคุณต้องอยู่ในสายตาผมตลอดนะผมรู้ว่ามาจะปกป้องผมเสมอParang akong kinakabahan ha. Oo. Moment ngayon, problema mamaya. Minsan ganun di ba? Pagka yung alam nating may possible twist and turns di ba? So,บอกมาดีกว่าว่านักการอยู่ที่ไหนได้ครับ Boom! จะไปอยู่ที่ออฟฟิศก่อนนะไม่เป็นไรครับยังจะไม่บอกใช่ไหมคุณต้องขับผมเองนะมาผมว่าผมมีวิธีให้ผมลองอะไรหน่อยเชื่อผมAnong gagawin niya? Hindi to violent if ever. It will not turn into violence talaga. Oh! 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 Oh, wait! Oh, wait! Mapapaamin mo kaya siya? Shucks! Oh no บอกมาคนละกันอยู่ที่ไหนแล้วผมจะให้ชิมเลือดสีทองต้องแค่บอกมาว่าอยู่ที่ไหน Oh no ตองพอได้แล้วบอกมาว่าพี่กันอยู่ที่ไหนพอได้แล้วตองบอกมาพอเลยในการอยู่บ้านพักเอาเลยไงก่อนOh my gosh Wait lang may detail
Nasa Kawyay? ที่หลังจะทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้อีกเป็นขาดโดยเฉพาะเรื่องนักการเดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเรา แต่ผมไม่เป็นไรจริงๆนะครับ แต่เธอต้องปลอดภัยที่สุดเธอก็รู้ว่าเธอมีความหมายกับพวกเรามากแค่ไหน So, with that note, wait lang. With that note, grabe ha, nagulat ako talaga. Oh my gosh, like this is happening. Tinusok niya with ano tag doon yung, hindi siya pushpin, pardible. Yung parang pardible, ginanon niya, tapos nilabas niya. Grabe ha, ang tapang. Ang tapang, napapakamot na lang ako sa noo. Let's continue the story. นี่เป็นรายละเอียดการซื้อที่ดินแถวๆเขาใหญ่ของนักการฉันจะส่งคนไปล่านักการกับเธอเอาไปวางแผนดูครับแล้วในระหว่างที่ผมไม่อยู่ใครจะดูแลตองล่ะครับนี่เอาจริงดิจะให้ผมย้ายเข้าไปอยู่คุณทาร่าแม่ของคุณนะคิดซะว่าคุณไปอยู่บ้านแม่ยายก็แล้วกัน Nagkakahampasan na tayo dito. ถ้าคิดว่าคุณจะต้องไปอยู่บ้านใครผมต้องเป็นคุณทาร่านี่แหละที่ผมไว้ใจที่สุดAng ganda ng song. We have is true. It couldn't last from ได้กัน in this world. ผมใส่เสื้อของคุณแล้วคุณก็ใส่เสื้อของผม Talagang ganun talaga, Mr. Cameraman. May pag-focus tayo sa katawan talaga, ha? Romantic na niya. Wala. Yan. Ang saya ko ready. From this moment on, this is a love song. We'll keep on brighting the lights. How far we have gone, this feels so strong. คุณอะไรเนี่ยแล้ว Kinakagat ka na, oh. Parang may gusto siyang mangyari talaga. Di ba, wait lang. Take me back on what happened. Take me back lang, mabilis lang. Habang naglo-load siya, ayan, oh.คุณอะไรเนี่ยแล้ว Talagangนี่ก็จะเป็นเหมือนเสื้อเกราะของคุณทุกครั้งที่คุณรู้สึกกลัวคุณจะได้นึกถึงผม So at this point in time, magsistay muna si Tong sa bahay ni Miss Sarah, tama? But the question was, how is he going to be saved? If in case na kunwari magsugat siya or anything, di ba? O magkadugo siya. ใครไม่รู้มันทำเซอร์ไพรส์ก่อนก็เลยไม่จบ Yun tayo. มีเวลาว่างผมไม่รู้จะเขียนอะไรอ่ะชีวิตของผมน่าเบื่อจะตาย น่าเบื่อทั้งเรื่องเลือดสีทองทั้งการมีตัวตนของพวกเรายังไม่มีอะไรเขียนอีกเหรอถ้าอย่างนั้นตองก็เขียนเวลาที่คิดถึงผมสิ
เดี๋ยวผมจะกลับมาทุกคำเลย จะให้ผมเขียนทั้งวันอะไรเงี้ย พูดเล่นแบบเนี้ยหายเกรงแล้วเหรอ นิดนึงมั้ง มาแล้วทำไมไม่เข้าบ้าน สวัสดีครับ มาด้วยเหรอ แค่มาส่งนะครับ เดี๋ยวผมก็กลับแล้ว เธอควรจะรู้นะว่าอะไรที่สำคัญที่สุดในตอนนี้มารีบกลับไปได้นะครับ ตองตามฉันมา So this is day 1 with a quote unquote anong tawag sa kanya? Yung mother-in-law. Para siyang si ano, no? He might be like Vicky Morales be like, wow. Philippine journalism preference, di ba? Oh, there's a cat. นี่ห้องนอนเก่าของมาร์คนะจ๊ะตองนอนได้ใช่ไหม นอนได้ครับ ไม่มีปัญหา มาร์คจะไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ฉันส่งคนเก่งๆที่ไว้ใจได้ไปกับมาร์คแล้วเธอไม่ต้องกังวลนะทำตัวสบายๆเดี๋ยวจะครวยไปเถอะ Ano pangalan niya? Blue Eye? Hmm? น้องคนนี้น้องกล้วยเหรอครับ เป็นแมวตัวแรกของมาร์คเก็บได้ที่บ้านแรกรักนี่เป็นพ่อของมาร์คตายไปนานแล้วมนุษย์มีชีวิตที่มีเวลาจำกัดแต่พวกเราไม่มีวันตายความสัมพันธ์ที่แนบแน่นแบบนั้นมีแต่จะฉุดรั้งให้คนที่ยังอยู่ต้องรู้สึกแย่ True. พักผ่อนตามสบายนะ มีอะไรก็ไปหาฉันที่ห้องทำงาน ครับ So we met Blue Eye. Tama ba? คนกับแวมไพร์เป็นไปไม่ได้ แต่ก็เป็นไปแล้วนี่ ใช่ไหมกล้วย ใช่ไหมครับ Guay. Guay. Ayun. Parang silent L. รายงาน It's ให้ระบุ Guay. ชัดเจนว่ามาร์คมันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราแยกย้ายกันหา ถ้าเจอแล้วโทรหาผมทันที It's 4:28 in the afternoon. Pero alam mo nakakagulat lang if this became if this story is is getting twisted as we are getting nearer and nearer every week. Ay, ang ganda ng shot na yon. Masenti ka dyan. Ang galing.
Ang galing ng pusa ha, he did only one job. sorry. คุณทาร่าเรียกผมนะครับ นั่งก่อนสิจ๊ะศูนย์เวชศาสตร์ของเรากำลังจะส่งตัวแทนไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศเป็นทุนให้เปล่าไม่จำกัดสาขาฉันคิดว่าทุนนี้น่าจะเหมาะกับเธอ ผมเหรอครับทำไมอะครับ ก็ต้องมีความพร้อมอยู่แล้วและเธอเองก็ใฝ่ฝันที่จะใช้ชีวิตที่เป็นอิสระไม่ใช่เหรอmedical scholarship เดือนหน้า ผมว่ามันกระทันหันไปหน่อยนะครับ ฉันคิดว่าเธออาจจะต้องการเวลาปรับตัวก็เลยเลื่อนวันเดินทางเข้ามาให้ ay mahihirapan lalo mag-adjust yan ตอนที่ฉันต้องขึ้นมาดูแลบริษัทใหม่มันยากมากที่ต้องทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองไม่มีพวกเราคนไหนที่เชื่อใจได้จนกระทั่งฉันมาพบเด็กผู้ชายคนนึง oh sino naman yun คนที่ฉันอยากจะส่งมอบอำนาจของอาณาจักรนี้ให้เขาถ้าหากฉันเป็นอะไรไปเพราะฉะนั้นมาร์คไปกับเธอไม่ได้หรอกตอง So sino mag-a-accompany sa kanya? Sino magiging greater companion niya? While Mark is not there beside ให้เว him. ลาทานยาสิเธอลองเอาเอกสารเงื่อนไขทุนไปอ่านก่อนก็แล้วกัน ผมรู้นะครับว่าความสัมพันธ์ของคนกับแวมไพร์มันเป็นไปได้ยากแล้วผมก็ไม่อยากขัดความสั่งของคุณทาร่าเพราะคุณทำเพื่อผมมาตลอดอะผมรับทุนนี้ไม่ได้จริงๆครับ การดื้อดึงแบบนี้ มันไม่ดีต่อเธอทั้งคู่เลยนะ ผมจะพิสูจน์ให้คุณทาร่าเห็นเองว่าผมดีพอ จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ผมอยากอยู่กับม้าจนวันสุดท้าย ของเธอหรือของ คุณทาร่าครับ May kinalaman talaga yung diary dyan. เรื่องที่ผมไม่เคย Ramdam คิดว่า ko. มันจะมีอยู่จริงทั้งเรื่องแวมไพร์ชีวิตอมตะเรื่องเลือดสีทอง มันก็เกิดขึ้นแล้ว ผมไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตของผมกับม้าจะเป็นยังไงอะแต่ผมรู้ว่าผมอยากอยู่กับม้าผมไม่อยากห่างเขาไม่ว่าคุณทาร่าจะเห็นด้วยหรือไม่ Parang lalabanan ka anytime eh, no? ครับคุณทาร่าตอนนี้เลยเหรอครับ Ay! Agad! ฉันเคยพูดกับเธอทั้งคู่ถึงเรื่องที่เธอคบกันว่าให้เลิกกันซะแต่ดูเหมือนว่าเธอทั้งสองคนจะไม่ได้เอาคำพูดฉันไปคิดจริงจังเลยใช่ไหม Patay. ขอโทษนะครับคุณทาร่าแต่ผมทำไม่ได้ครับ ต่อให้เธอรู้ว่าคบกันไปเธอก็จะพบแต่ความเจ็บปวดสิ้นหวังแล้วก็โดดเดี่ยวเธอก็ยังยืนยันที่จะคบกับตองใช่ไหม ครับ ต่อให้ฉันส่งตองไปเรียนเมืองนอกเธอก็จะตามไปอย่างนั้นเหรอมา And then that's the case. ชีวิตของคุณทาร่าจะมีคนอื่นอีกแต่ชีวิตของตองมีแค่ผมครับ ผมอาจจะทำให้พวกเราผิดหวังแต่ผมไม่อยากทำให้ตองผิดหวัง Okay, napawi yung pangamba ko about the diary. Oh. แต่ถ้าเธอจับนักกันมาลงโทษได้ตามกฎฉันจะให้เธอได้พบกันอีกและคุยเรื่องนี้กันอีกครั้ง ถ้าผมจับนักกันมาลงโทษได้ ค
คุณทาราจะยอมรับเรื่องของเรา2 คนใช่ไหมครับ แต่การจับนักการเมืองอันตราย ผมเต็มใจ ไม่ว่าจะยังไง ผมจะจับนักการมาให้ได้ครับ ถ้าทำได้จริง ฉันจะยอมรับฟังความต้องการของพวกเธอ แต่ถ้าไม่ได้ ก็ถือว่าฉันไม่เคยพูดเรื่องนี้ก็แล้วกัน Patay. ครับคุณทารา Parang mahirap siya. Kasi the question is, magsasucess ba dito si Mark? 'Di ba?ไม่เห็นต้องทำหน้าแบบนั้นเลย สบายๆหน่อยสิตอง ทำไมผมกังวลได้ไงลูกน้องด้วยกันเลยต้องเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ ผมจะรีบกลับมา เชื่อใจผมนะ อืม อืม ผมจะมาคนเดียวนะสัญญากับผมได้ไหมมันจะปลอดภัย พวกเราไม่เคยผิดสัญญาอยู่แล้ว ส่วนตองก็อยู่บ้านดีๆ ก็ฝากดูแลกล้วยด้วยนะ Ayun. Kasi, alam nyo, ito na yung mahirap dyan na part eh, 'di ba? Yung mangangako ka talaga eh. 'Di ba? Kasi, alam mo yun, ang hirap kaya mangako, 'di ba? Lalong-lalo na kung alam mong anytime pwedeng mapako, o 'di ba? Sa mga ganitong cases, 'di ba? So, diretsuhin natin with the audio. พวก Go. เราไม่เคยผิดสัญญาอยู่แล้ว ส่วนตองก็อยู่บ้านดีๆ ก็ฝากดูแลกล้วยด้วยนะ ไม่ต้องห่วงนะ อืม รีบกลับมาใช่ไหมครับกล้วย ถ้างั้นผมไปก่อนนะ Ang cute nung Guy ha? Oo. Ang cute ni Guy. Pero ang tanong, makakabalik kaya siya ng ligtas in this situation? Oo, kasi alam mo isa yan sa mga medyo pangambang mga pangyayari, 'di ba? Dahil nga dun sa anong tawag dito? Dahil siyempre ito ay kung tawagin niya ito yung mission eh. Ang mission niya is mahanap itong si anong tawag dito? Ang mission niya dito ay mahanap si Nakan, 'di ba? Without alam mo yun yung parang a big story to make, 'di ba? Pag nahanap kasi dito si Mark, pag nahanap dito si Nakan, anong mangyayari right after? 'Di ba? Yun yung mga common questions na natin eh. So, ใกล้ถึงแล้วทุกคนเตรียมตัว oh.ที่ถ่ายไว้หมดเลยเหรอเนี่ย Oh. Grabe, so lahat talaga ng mga moments na kukuhanan niya. And by the way, in the next few months on the story, เรื่องสีทองของผมจะหายไป เรื่องทุกอย่างจะจบ ผ
ผมอยากเป็นครอบครัวที่อยู่กับมาร์คไปจนถึงวันสุดท้าย So this is now happening. ไปดูทางนู้น ครับ กล้วย Nako. Nangyari kay Guay? Ay. ไปไหน Wait, saan ka papunta, Guay? Oh my gosh. Oh, wait. Oh. Oh. Nako, ito na. Mas maaksyong tagpo na ito. Oh no, oh no, oh no, oh no. Ah. Natakasan ka pa. Meanwhile, oh, magabok. Nakakagulat lang na si Guay pa ang nag-ikot para sa kanya, ha? O yung parang nag-tour. Pero, grabe, ha? Naku, ito na. พอเถอะบาดเจ็บอย่างเงี้ยยังไงก็หนีไม่พ้นหรอก ปล่อยกู เลิกเอาเลือดสีทองมาทำชั่วๆสักที อะไรชั่วๆของมึงเนี่ยมึงหมายความว่าไง ผมจะไม่มีวันให้คุณทำร้ายตองหรือว่าคุณทาร่าอีกเด็ดขาด คุณทาร่าเขาใช้มึงเหมือนทาสอย่างซื่อสัตย์มึงไม่สงสัยเลยไงทำไมเขาถึงให้มึงปกป้องเลือดสีทองเอาไว้ ผมไม่จำเป็นต้องรู้เหตุผล มึงคิดว่ากูอยากได้อำนาจตำแหน่งที่อะไรพวกนั้นเหรอผิดละสิ่งที่กูต้องการมากที่สุด กูรอมาหลายร้อยปีคือการกำจัดทาร่าคนที่จะเอาเลือดสีทองมาเป็นยาอายุวัฒนะให้ตัวเอง Oh. What? Wait a minute. Can we go back to that statement? กูรอมาหลายร้อยปีจัดทาร่าคนที่จะเอาเลือดสีทองมาเป็นยาอายุวัฒนะให้ตัวเอง Elixir of? คือการกำจัดทาร่า คนที่จะเอาเลือดสีทองมาเป็นยาอายุวัฒนะให้ตัวเอง ผมต้องขอบคุณคุณทาร่ามากเลยนะครับที่หาของเล่นฝรั่งแบบนี้มาให้ผม
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกจ้ะฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณเธอSo parang it started all อ้างว่าจะปกป้องมนุษย์ที่มีเลือดสีทองแต่สุดท้ายคลาร่าเลี้ยงเลือดสีทองไว้ไม่ใช่เพราะปกป้องจะเลี้ยงไว้ฆ่าตอนอายุ21 ปีต่างหาก Oh my gosh เพราะพลังที่ได้จากเลือดสีทองฆ่าพวกเราตัวอื่นได้ทาร่าเลยชิงตำแหน่งผู้นำคนใหม่แต่ยิ่งใช้พลังมากร่างกายก็ยิ่งเสื่อมเธอต้องการเลือดสีทองอีกครั้งณราตรีปีที่21ฤทธิ์แห่งโลหิตสีทองจะสุกงอมอำนาจแห่งโลหิตจะถูกปลุกให้ตื่นอย่างสมบูรณ์ผู้ใดที่ได้ลิ้มรสโลหิตนี้จักมีพลังเหนือแวมไพร์ทั้งปวงมีเดชกำจัดความเป็นอมตะนิรันดร์การของแวมไพร์ได้จนสิ้นAy, shucks! Ay! Oh no. ช่วยด้วยคุณทาร่าคุณทาร่าคุณทาร่าช่วยผมด้วย แค่ลองคิดดูดีๆมาร์คพวกคนที่เลือดสีทองตอนอายุ21คนพวกนั้นหายไปไหนมนุษย์พวกนั้นเขาหายไปไหนเขาเลือดสีทองมันอันตรายขนาดนั้นทำไมทาร่าไม่ประกาศให้ทุกคนรู้และช่วยกันปกป้องทุกอย่างก็เพื่อความปลอดภัยของอะไรหรือกลัวคนมาแย่งชิงไปกันแน่ที่มันเลือกใช้มึงเพราะมึงมันเชื่องที่สุดGrabe. กูจะบอกอะไรให้นะถ้าเลือดสีทองครบอายุ21 ปีแบบสมบูรณ์เมื่อไหร่ตองไม่รอดแน่ So that's why hindi niya magalaw si Miss So that's why hindi niya magalaw si Tong. นี่มันอะไรอะครับเสียใจด้วยนะเธอไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นครอบครัวใครหรอกแต่เธอเกิดมาเพื่อฉัน Oh no! Shucks! Oh no! Oh no! Sumakit na agad ang ulo ko doon. Wow! Ayun. Binigyan pa tayo ng sweet moment pagkatapos ng lahat. Nakakairis na kayo. ผมก็ไม่รู้นะว่าบนโลกนี้ Kainis. พระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่าแต่ผมอยากจะขอบคุณ This is a danger story. ที่ทำให้ผมได้รู้จักกับตองผมอยากจะขอบคุณที่ทำให้อมนุษย์ที่ไร้หัวใจอย่างผมได้รู้จักกับความรักครั้งแรกที่รู้สึกถึงหัวใจ อมนุษย์อย่างผมนะสักวันหนึ่งก็ต้องตาย Just you and me tonight ผมไม่อยากให้คุณต้องมาเสียใจทีหลังตองผมคงจะเสียใจมากกว่าถ้าชีวิตอมตะของผมไม่มีโอกาสได้เจอคุณ
So it means na naging over-trusted lang talaga si Tong kay Miss Sarah. Ano? Grabe ha. Hindi ko kinaya. แต่เธอเกิดมาเพื่อฉัน ถ้าตองอายุ 21 ปีครบเมื่อไหร่ตองไม่รอดแน่ นี่คือโอกาสสุดท้ายของตองนะมึงต้องกำจัดทาร่าซะ ช่วยด้วย ช่วยผมด้วยจะกลับมาช่วยผม เขาจะรู้เรื่องความจริงทุกอย่าง มาร์คเนี่ยนะจะเชื่อคำพูดเธอ Oh no. No one saves him? Oh my gosh. The trigger part is waiting. Next Friday pa natin maririnig yung trigger na yan ha. Napunyeta ng taon talaga. Grabe. Who knows? Diba? Hindi naman natin inakalang magiging dark plan pala niya talaga to sa lahat ng mga nag-turning 21. Diba? Ito lang yung pinakamalaking tanong na maririnig nyo talaga galing sa akin. Paano maliligtas ni Mark through the situation or in the context of a dilemma? Diba? Paano siya matutulungan nito? Diba? Sa konteksto ng dilemma moment na yan, ano kaya mangyayari sa kanya dyan? Diba? Tutulungan ba niya? Ngayon, sabihin na natin that Nakan is already a friend in the story. Si Mark ba is a friend or a foe? Yan ang tanong ngayon. Yan ang pinakamalaking tanong ngayon. Diba? Paano ngayon masosurpass yung malaking kabahang moment ni Mark? Diba? I mean ni Tong, diba? After all, paano siya magta-turning 21 in the story? Paano siya magiging 21 years old? Yun ang tanong. Diba? Kasi sa nakita talaga natin dito dito sa major twist of the episode, 'di ba? At sa seryeng ito, na kaya pala masyadong pinagkakatiwalaan o kaya pala masyadong malaki ang tiwala na ibibigay ni Miss Sarah dito kay Tong, dahil pagdating pala ng 21 as it was mentioned by someone dito pala pupunta yung tinatawag na dark plan. Diba? Dito papasok ang dark plan eh. Diba? Kasi yung sinasabi nga niya deteriorated na. Diba? Deteriorated na, and then ito pa. Diba? So just to think na lang that the following episode will be the penultimate, and that's the greatest twist. Grabing twist talaga to mga ka-NS ha. Grabe. Galing po sa isang pinakamagaling na series ng taon na napanood natin. Oo. Kahayup-hayupan ng taon. Pambihira. Ayun, on the night of the 21st year, the ability of the Golden Blood will have ripened. Ibig sabihin nun parang ito ay parang kumbaga daw yung parang kung ihahambing natin, para siyang pang-ubas ang dating. The power of the blood will be awakened completely. Whoever tastes the blood will have the power over all the vampires. Ibig sabihin, mas makapangyarihan pa na mararanasan ito. So, the question was, ito na, papasok na mga trust issues. Dahil alam na natin kung sino talaga yung pinaka-protector dapat ng lahat ng to. 'Di ba? Kaya lang ang problema kasi, if there were any alam niyo, diyan papasok yung mga hesitations natin 'di ba? Kung hindi nagkakaroon kasi talaga tayo ng trust issue kay Nakan, mas mapagkakatiwalaan pa talaga natin 'yan at the moment. 'Di ba na dapat siya pa yung mas tumulong. Kaya lang, this is the twist. Oo. Ito yung plot twist ng pangyayaring ito. Ito na yung kinatatakutan na moment. Diba? Ito na yung pinaka-danger moment. Extreme danger moment na ito, mga ating, mga ante, mga kuya, diba? Ay, grabe. Hindi ko kinaya.
ang mga pangyayaring ito, mga ka-NS. Kaya nga mga ka-NS, sa ngayon, yan na muna ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings, mga ka-NS. Maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin. Dito lang yan sa episode number 10 as we are going to reach the final 2 episodes right after this, as we are going to witness how bloody the ending will be. So yun nga mga ka-NS, as usual and as always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po, si Nathaniel Sobra. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Always choose to love at wag na wag basta-basta magtitiwala para hindi ka nasasaktan sa huli. At tatandaan din natin mga ka-NS na ang bawat isa sa atin ay may mga kakayahan na maging mapagsamantala. Kaya magdoble ingat ka. Have a great day and bye!